ค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่นาเดียชาแนลนะคะในช่วงของนาเดียออนทัวร์ค่ะวันนี้นะคะเดียอยู่ที่เอเชียทิกเดอะริเวอร์ฟรอนต์นะคะวันนี้นะคะเดียจะพาทุกคนมานั่งเรือริเวอร์ครูซกันค่ะทำไมต้องมานั่งเรือริเวอร์ครูซนะคะวันนี้เขามีงานวิจิตรเจ้าพระยานะคะเดี๋ยวเดียจะพาทุกคนนะคะไปดูแสงสีเสียงแล้วก็พลุนะคะบนแม่น้ำเจ้าพระยาของเรานะคะตลอด2ฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาเลยนะคะเดี๋ยวดูกันนะคะว่าวันนี้จะสวยงามแค่ไหนแล้วก็บนเรือนั้นมีกิจกรรมอะไรให้เราทำบ้างนะคะเดี๋ยวตามเดียไปดูกันได้เลยนะคะก่อนที่เราจะไปลงเรือกันนะคะพาไปดูประวัติคร่าวๆของเอเชียทิกกันนิดนึงดีกว่าค่ะเพราะว่าเขามีประวัติความเป็นมาที่แบบน่าสนใจมากๆเลยทีเดียวเอเชียทิกเดอะริเวอร์ฟรอนต์นะคะเดิมเป็นที่ตั้งของวัดพระยาไกรซึ่งต่อมาได้เปลี่ยนเป็นท่าเรือนะคะโดยบริษัท East Asiatic สัญชาติเดนมาร์กนั่นเองค่ะมาเปิดกิจการในสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะคะมีการสร้างเป็นโกดังโรงเรื่อยแล้วก็นำเครื่องจักรขนาดใหญ่หลายตัวเนี่ยมาติดตั้งเอาไว้แล้วก็มีการสร้างท่าเรือขนถ่ายสินค้าซึ่งเป็นการเปิดประตูการค้าสากลระหว่างประเทศไทยและก็ทวีปยุโรปค่ะในช่วงสงครามมหาเอเชียบูรพานะคะกองทัพญี่ปุ่นก็ได้เข้ามายึดท่าเรือแล้วก็คลังสินค้าของบริษัท East Asiatic เอาไว้นะคะเพื่อใช้เป็นฐานกำลังแล้วก็คลังแสงแล้วก็ยังปรากฏจนมาถึงปัจจุบันนี้เลยค่ะจนเมื่อปีพุทธศักราช 2555 นะคะก็ได้มีการพัฒนาปรับปรุงเป็นศูนย์การค้าโดยแนวคิดที่ว่า Festival Market แล้วก็ Living Museum ค่ะซึ่งได้ชื่อว่าเป็นสถานที่ท่องเที่ยวแล้วก็ช้อปปิ้งที่มีทัศนียภาพที่สวยงามมากๆเลยทีเดียวโดยมีจุดเด่นนะคะก็คือชิงช้าสวรรค์ขนาดใหญ่ Asiatic Sky ที่เราเห็นอยู่นี้เองค่ะซึ่งถือได้ว่ามีขนาดใหญ่ที่สุดในประเทศไทยด้วยความสูงถึง60 เมตรด้วยกันนะคะถือว่าเป็นจุดชมวิวกรุงเทพมหานครที่นักท่องเที่ยวนิยมมากๆอีกที่หนึ่งเลยค่ะระหว่างที่รอขึ้นเรือนะคะเราก็มาเดินเล่นที่เอเชียทีกันก่อนนะคะมาอัปเดตไม่ได้มานานมากทุกอย่างแบบโอ้โหตื่นเต้นมีแบบอะไรเพิ่มเติมเยอะขึ้นมากๆเลยนะคะจากเมื่อก่อนบรรยากาศดีมากเลยค่ะยิ่งตอนช่วงเย็นๆพระอาทิตย์ตกดินหลังจากเดินเล่นเอเชียทิกเสร็จแล้วนะคะก็ได้เวลามารับตั๋วที่เราจองไว้จุดรับตั๋วจะอยู่ที่โกดัง 7 ค่ะที่นี่จะมีผู้ให้บริการหลายบริษัทมากเลยนะคะลองเลือกดูได้เลยส่วนวันนี้เดียเลือกใช้บริการของ Viva Alanga Cruise ค่ะแจ้งชื่อเสร็จแล้วก็รับตั๋วพร้อมสติกเกอร์ได้สติกเกอร์มาก็อย่าลืมเอาติดที่เสื้อไว้เลยนะคะเจ้าหน้าที่จะได้ทราบว่าเป็นลูกค้าของเขาติดไว้เวลาขึ้นเรือเราจะได้ไม่งงด้วยค่ะกำลังจะลงเรือแล้วนะคะเป็นเรือวีว่าอลังกาครูซค่ะใครอยากเห็นวิวจุกๆแบบไม่วุ่นวายแนะนำโซนหัวเรือเลยนะคะเป็นส่วนตัวมากๆคนไม่เยอะเลยแถมรับลมธรรมชาติเย็นสบายอีกด้วยค่ะวิวกรุงเทพ2ฝั่งแม่น้ำก็คืออลังการสุดๆไปเลยสำหรับราคาเรือนะคะจะอยู่ที่990 บาทรวมบุฟเฟ่แบบ International นะคะแล้วก็ซีฟู้ดให้เราได้ทานตลอด2ชั่วโมงแบบจุกๆเลยค่ะตอนนี้นะคะเรือมาจอดอยู่ตรงแถวสะพานพุทธยอดฟ้านะคะแต่ว่าจะมีการจุดพลุอยู่บริเวณนี้นะคะสังเกตว่าเรือจะมาแบบรอกันเยอะมากๆเลยว้าว
และจุดไฮไลท์สำคัญจะอยู่ตรงสะพานพระปกเกล้าแล้วก็สะพานพุทธยอดฟ้านะคะที่มีการแสดงพลุรวมถึงไลท์แอนด์ซาวด์ให้เราได้ชมกันค่ะถัดไปก็จะเป็นวัดกัลยาณมิตรแล้วก็วัดอรุณนะคะที่มีการจัดแสงสีที่สวยงามมากๆดูกันเพลินตลอด2ฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยากันเลยทีเดียวค่ะสวยมากกลับขึ้นฝั่งแล้วนะคะเสร็จแล้วกลับมาที่เอเชียทีคเรียบร้อยสำหรับงานวิจิตรเจ้าพระยาปี 2567 ที่จัดโดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยปีนี้นะคะเขาจะจัดรอบสุดท้ายกันวันที่ 13, 14, 15 นี้แล้วใครสนใจก็สามารถไปจับจองพื้นที่ริมแม่น้ำตามจุดต่างๆหรือจะขึ้นเรือแบบเดียวก็ได้ค่ะซึ่งเราสามารถชมความสวยงามของการประดับไฟการฉายภาพบนตัวอาคารการแสดงพลุการแสดงทางวัฒนธรรมการบินโดรนแปลอักษรการแสดงเลเซอร์พร้อมเทคนิคไลท์อัพLight Installation รวมไปถึง Illumination ที่เรียงเรื่องราววิถีริมน้ำให้เข้ากับวัฒนธรรมและเอกลักษณ์ความเป็นไทยถึงมากกว่า 15 จุดทั่วกรุงเทพมหานครเลยทีเดียวค่ะโดยเริ่มตั้งแต่เวลานะคะ 6 โมงไปจนถึง 4 ทุ่มค่ะเพราะฉะนั้นนะคะใครที่อยากเห็นความสวยงามและอลังการนี้ก็อย่าลืมไปเป็นส่วนหนึ่งของปรากฏการณ์ความงดงามบนแม่น้ำเจ้าพระยากรุงเทพมหานครของพวกเรากันได้เลยนะคะสำหรับวันนี้เดียต้องขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในทริปหน้าในนาเดียออนทัวร์ค่ะไปแล้วค่ะบ๊ายบาย